กราบสวัสดีครับ FC ที่รักทุกท่านนะครับวันนี้พ่อใหญ่ก็มาอ่านพระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่24หน้าที่224ชานุสโสนีวรรคที่2ปัจโจโรหณีสูตรที่1ก็โดยสมัยนั้นแลชานุสโสนีพราหมณ์สนาน9ในวันอุโบสถนุ่งห่มผ้าไหมทั้งคู่อันใหม่ถือกำหญ้าคาสดไปยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาคได้ทอดพระเนตรเห็นชานุสโสนีพราหมณ์ผู้สนาน9ในวันอุโบสถนุ่งห่มผ้าไหมทั้งคู่อันใหม่ถือกำหญ้าคาสดยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งที่ไม่ไกลครั้งแล้วได้ตรัสถามชานุสโสนีพราหมณ์ว่าดูก่อนพราหมณ์เพราะเหตุไรหนอท่านจึงสนาน9ในวันอุโบสถนุ่งห่มผ้าไหมทั้งคู่อันใหม่ถือกำหญ้าคาสดมายืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งวันนี้เป็นวันอะไรของสกุลพราหมณ์ชานุสโสนีพราหมณ์กราบทูลว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญวันนี้เป็นวันปรงบาปของสกุลพราหมณ์ดูก่อนพราหมณ์ก็พิธีปรงบาปของพราหมณ์ทั้งหลายย่อมมีด้วยประการไรเล่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญพราหมณ์ทั้งหลายในโลกนี้ในวันอุโบสถสนาน9นุ่งห่มผ้าไหมทั้งคู่อันใหม่ทาแผ่นดินด้วยโคไมสดราดด้วยหญ้าคาทั้งหลายที่เขียวสดแล้วสำเร็จการนอนในระหว่างกองทรายและเรือนไฟในราตรีนั้นพราหมณ์เหล่านั้นย่อมลุกขึ้นประนมอัญชลีนมัสการกองไฟ3 ครั้งแล้วด้วยการกล่าวว่าข้าพระเจ้าขอปรงบาปกับท่านผู้เจริญข้าพระเจ้าขอปรงบาปกับท่านผู้เจริญดังนี้และย่อมยังไฟให้อิ่มหนำด้วยเนยใสน้ำมันและเนยข้นอันเพียงพอร่วงราตรีนั้นไปย่อมเลี้ยงพราหมณ์ทั้งหลายให้อิ่มหนำด้วยคาทนีโภชนียาหารอันปราณีตข้าแต่พระโคดมผู้เจริญพิธีปรงบาปของพราหมณ์ทั้งหลายย่อมมีด้วยประการอย่างนี้แลดูก่อนพราหมณ์พิธีปรงบาปของพราหมณ์ทั้งหลายย่อมมีด้วยประการอย่างอื่นส่วนพิธีปรงบาปในวินัยของพระอริยะย่อมมีโดยประการอย่างอื่นข้าแต่พระโคดมผู้เจริญพิธีปรงบาปในวินัยของพระอริยะย่อมมีโดยประการใดเล่าขอประทานวโรกาสขอพระโคดมผู้เจริญโปรดทรงแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ตามพิธีปรงบาปในวินัยของพระอริยะด้วยเถิดพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ถ้าเช่นนั้นท่านจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าวชานุสโสนีพราหมณ์ทูลรับแด่พระผู้มีพระภาคแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าวิบากของปาณาติบาตเป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันทั้งในสัมปรายภพอริยสาวกนั้นครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมละปาณาติบาตย่อมปรงบาปจากปาณาติบาตย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าวิบากแห่งอทินนาทานเป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันทั้งในสัมปรายภพอริยสาวกนั้นครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมละอทินนาทาน
ย่อมปรงบาปจากอทินนาทานย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าวิบากแห่งกาเมสุมิจฉาจารเป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันทั้งในสัมปรายภพอริยสาวกนั้นครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมละกาเมสุมิจฉาจารย่อมปรงบาปจากกาเมสุมิจฉาจารย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าวิบากแห่งมุสาวาทเป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันทั้งในสัมปรายภพอริยสาวกนั้นครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมละมุสาวาทย่อมปรงบาปจากมุสาวาทย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าวิบากแห่งปิสุนาวาจาเป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันทั้งในสัมปรายภพอริยสาวกนั้นครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมละปิสุนาวาจาย่อมปรงบาปจากปิสุนาวาจาย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าวิบากแห่งพลุสวาจาเป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันทั้งในสัมปรายภพอริยสาวกนั้นครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมละพรุสวาจาย่อมปรงบาปจากพรุสวาจาย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าวิบากแห่งสัมผัสปราวาจาเป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันทั้งในสัมปรายภพอริยสาวกนั้นครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมละสัมผัสปราวาจาย่อมปรงบาปจากสัมผัสปราวาจาย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าวิบากแห่งอภิชฌาเป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันทั้งในสัมปรายภพอริยสาวกนั้นครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมละพยาบาทย่อมปรงบาปจากพยาบาทย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าวิบากแห่งมิจฉาทิฏฐิเป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันทั้งในสัมปรายภพอริยสาวกนั้นครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมละมิจฉาทิฏฐิย่อมปรงบาปจากมิจฉาทิฏฐิดูก่อนพราหมณ์พิธีปรงบาปในวินัยของพระอริยะย่อมมีด้วยประการอย่างนี้แลข้าแต่พระโคดมผู้เจริญพิธีปรงบาปของพราหมณ์ทั้งหลายย่อมมีโดยประการอื่นส่วนพิธีปรงบาปในวินัยของพระอริยะย่อมมีโดยประการอื่นข้าแต่พระโคดมผู้เจริญก็พิธีปรงบาปของพราหมณ์ทั้งหลายย่อมไม่ถึงเสี้ยวที่16แห่งพิธีปรงบาปในวินัยของพระอริยะนี้ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนักขอพระโคดมผู้เจริญโปรดทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปปัจโจโรหณีสูตรที่สองดูก่อนภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงพิธีปรงบาปอันเป็นของพระอริยะแก่เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าวภิกขุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็พิธีปรงบาปอันเป็นของพระอริยะเป็นไฉนอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าวิบากของปาณาติบาตเป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันทั้งในสัมปรายภพอริยสาวกครั้งนั้นครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมละปาณาติบาตย่อมปรงบาปจากปาณาติบาตย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าวิบากแห่งมิจฉาทิฏฐิเป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันทั้งในสัมปรายภพอริยสาวกนั้นครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมละมิจฉาทิฏฐิย่อมปรงบาปจากมิจฉาทิฏฐิดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าพิธีปรงบาปอันเป็นของพระอริยะสัคารวะสูตรครั้นนั้นแลสัคารวะพราหมณ์ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ
ได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาคขันผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วได้นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งขันแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญอะไรหนอแลเป็นฝั่งโน้นอะไรเป็นฝั่งโน้นพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าดูก่อนพราหมณ์ปาณาติบาตเป็นฝั่งนี้เจตนาเครื่องเว้นจากปาณาติบาตเป็นฝั่งโน้นอทินนาทานเป็นฝั่งนี้เจตนาเครื่องเว้นจากอทินนาทานเป็นฝั่งโน้นกาเมสุมิจฉาจารเป็นฝั่งนี้เจตนาเครื่องเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารเป็นฝั่งโน้นมุสาวาทเป็นฝั่งนี้เจตนาเครื่องเว้นจากมุสาวาทเป็นฝั่งโน้นปิสุนาวาจาเป็นฝั่งนี้เจตนาเครื่องเว้นจากปิสุนาวาจาเป็นฝั่งโน้นพรุสวาจาเป็นฝั่งนี้เจตนาเครื่องเว้นจากพรุสวาจาเป็นฝั่งโน้นสัมปัปปราจาเป็นฝั่งนี้เจตนาเครื่องเว้นจากสัมผัสปราวาจาเป็นฝั่งโน้นอภิชฌาเป็นฝั่งนี้อนัพพิชฌาเป็นฝั่งโน้นพยาบาทเป็นฝั่งนี้อพยาบาทเป็นฝั่งโน้นมิจฉาทิฏฐิเป็นฝั่งนี้สัมมาทิฏฐิเป็นฝั่งโน้นดูก่อนพราหมณ์นี้แลเป็นฝั่งนี้แลเป็นฝั่งโน้นในหมู่สัตว์นอกนี้เลาะไปตามฝั่งทั้งนั้นส่วนชนเราใดประพฤติตามธรรมในธรรมอันพระตถาคตตรัสแล้วโดยชอบชนเหล่านั้นจักข้ามพ้นวัฏฏะอันเป็นบ่วงมารที่ข้ามพ้นได้แสนยากแล้วจักถึงฝั่งโน้นคือนิพพานบัณฑิตละธรรมดำเสียแล้วพึงยังทำขาวให้เจริญบัณฑิตอรกามทั้งหลายแล้วเป็นผู้ไม่มีกังวลออกจากความอาลัยอาศัยธรรมไม่มีอาลัยพึงปรารถนาความยินดีในวิเวกที่ยินดีได้แสนยากบัณฑิตพึงชำระตนให้ผ่องแผ้วจากเครื่องเศร้าหมองจิตทั้งหลายบัณฑิตเหล่าใดอบรมจิตโดยชอบในองค์ธรรมเป็นเครื่องตรัสรู้ทั้งหลายไม่ถือมั่นแล้วยินดีในนิพพานเป็นที่สละความถือมั่นบัณฑิตเหล่านั้นสิ้นอาสวะมีความรุ่งเรืองดับสนิทแล้วในโลกโอลิมมะสูตรดูก่อนภิกขุทั้งหลายเราจะกล่าวฝั่งนี้และฝั่งโน้นแก่เถิดทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าวภิกขุเหล่านั้นทูลรับแด่พระผู้มีพระภาคแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายฝั่งนี้เป็นไฉนฝั่งโน้นเป็นไฉนดูก่อนภิกขุทั้งหลายปาณาติบาตเป็นฝั่งนี้เจตนาเครื่องเว้นจากปาณาติบาตเป็นฝั่งโน้นมิจฉาทิฏฐิเป็นฝั่งนี้สัมมาทิฏฐิเป็นฝั่งโน้นดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้แลเป็นฝั่งนี้แลเป็นฝั่งโน้นในหมู่มนุษย์เราชนที่ไปถึงฝั่งโน้นมีประมาณน้อยส่วนหมู่สัตว์นอกนี้เลาะไปตามฝั่งทั้งนั้นส่วนชนเราใดประพฤติตามธรรมในธรรมอันพระตถาคตตรัสแล้วโดยชอบชนเหล่านั้นจักข้ามพ้นวัฏฏะอันเป็นบ่วงมารที่ข้ามพ้นได้แสนยากแล้วจักถึงฝั่งโน้นคือพระนิพพานบัณฑิตละธรรมดำแล้วพึงยังธรรมขาวให้เจริญบัณฑิตละกามทั้งหลายแล้วเป็นผู้ไม่มีกังวลออกจากความอาลัยอาศัยธรรมไม่มีความอาลัยพึงปรารถนาความยินดียิ่งในวิเวกที่ยินดีได้แสนยากบัณฑิตพึงชำระตนให้ผ่องแผ้วจากเครื่องเศร้าหมองจิตทั้งหลายบัณฑิตเราได้อบรมจิตแล้วโดยชอบในองค์ธรรมเป็นเครื่องตรัสรู้ทั้งหลายไม่ถือมั่นแล้วยินดีในนิพพานเป็นที่
สละความถือมั่นบัณฑิตเหล่านั้นสิ้นอาสวะมีความรุ่งเรืองดับสนิทแล้วในโลกอธรรมสูตรที่หนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิ่งที่ไม่เป็นธรรมและสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์บุคคลควรทราบสิ่งที่เป็นธรรมและสิ่งที่เป็นประโยชน์บุคคลควรทราบขันธ์ทราบสิ่งที่ไม่เป็นธรรมสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นธรรมและสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วพึงปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นธรรมตามสิ่งที่เป็นประโยชน์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็สิ่งที่ไม่เป็นธรรมและสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เป็นไฉนคือปาณาติบาตอทินนาทานกามีสุวิชฌาจารมุสาวาทปิสุนาวาจาพรุสวาจาสัพพปราวาจาอภิชฌาพยาบาทมิจฉาทิฏฐินี้เรียกว่าสิ่งที่ไม่เป็นธรรมและสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิ่งที่เป็นธรรมและสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นไฉนคือเจตนาเครื่องงดเว้นจากปาณาติบาตจากสัมผัสปราวาวาอะนะพินชยาอัพยาบาทสัมมาทิฏฐินี้เรียกว่าสิ่งที่เป็นธรรมและสิ่งที่เป็นประโยชน์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิ่งที่ไม่เป็นธรรมและสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์บุคคลควรทราบสิ่งที่เป็นธรรมและสิ่งที่เป็นประโยชน์บุคคลควรทราบครั้งทราบสิ่งที่ไม่เป็นธรรมและสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นธรรมและสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วพึงปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นธรรมตามสิ่งที่เป็นประโยชน์คำที่เรากล่าวดังนี้เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้อธรรมสูตรที่สองดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิ่งที่ไม่เป็นธรรมและสิ่งที่เป็นธรรมบุคคลควรทราบสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์และสิ่งที่เป็นประโยชน์บุคคลควรทราบครั้นทราบสิ่งที่ไม่เป็นธรรมและสิ่งที่เป็นธรรมสิ่งที่เป็นประโยชน์และสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แล้วพึงปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นธรรมตามสิ่งที่เป็นประโยชน์พระผู้มีพระภาคผู้สุคตครั้งตรัสพระพุทธพจน์นี้แล้วเสด็จลุกจากอาสนะเข้าไปสู่พระวิหารลำดับนั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคทรงหลีกไปแล้วไม่นานภิกษุเหล่านั้นได้พูดกันอย่างนี้ดังนี้ว่าดูก่อนอาวุโสทั้งหลายพระผู้มีพระภาคของเราทั้งหลายทรงแสดงอุเทศนี้โดยย่อว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิ่งที่ไม่เป็นธรรมและสิ่งที่เป็นธรรมบุคคลควรทราบสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์และสิ่งที่เป็นประโยชน์บุคคลควรทราบครั้งทราบสิ่งที่ไม่เป็นธรรมและสิ่งที่เป็นธรรมสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์และสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วพึงปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นธรรมตามสิ่งที่เป็นประโยชน์ดังนี้ไม่ได้ทรงจำแนกอัฏฐะโดยพิสดารเสด็จลุกจากอาสนะเข้าไปสู่พระวิหารเสียใครหนอแลพึงจำแนกอัฏฐะแห่งอุเทศที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงโดยย่อไม่ทรงจำแนกโดยพิสดารนี้โดยพิสดารได้ลำดับนั้นภิกษุเหล่านั้นมีความเห็นร่วมกันว่าท่านพระมหากัจจายนะนี้แลพระศาสดาทรงสรรเสริญและเพื่อนสหพรหมจารีทั้งหลายผู้เป็นวินยูชนยกย่องท่านพระมหากัจจานะคงสามารถเพื่อจำแนกอัฏฐะแห่งอุเทศที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงโดยย่อไม่ทรงจำแนกโดยพิสดารนี้โดยพิสดารได้ฉะไหนหนอพวกเราพึงเข้าไปหาท่านพระกัจจายนะถึงที่อยู่ขันแล้วพึงถามอัฏฐะข้อนี้กับท่านพระมหากัจจานะเถิด
ท่านพระมหากัจญานะจักพยากรณ์แก่เราทั้งหลายด้วยประการใดเราทั้งหลายจะทรงจำเนื้อความนั้นไว้ด้วยประการนั้นลำดับนั้นภิกขุเรานั้นได้เข้าไปหาพระมหากัจญานะถึงที่อยู่ได้ปราศัยกับท่านพระมหากัจจานะขันผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วจึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้งแล้วได้กล่าวกับท่านพระมหากัจจานะว่าดูก่อนท่านกัจจานะผู้มีอายุพระผู้มีพระภาคของเราทั้งหลายทรงแสดงอุเทศนี้โดยย่อว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายสิ่งที่ไม่เป็นธรรมและสิ่งที่เป็นธรรมบุคคลควรทราบพึงปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นธรรมตามที่สิ่งเป็นประโยชน์ดังนี้ไม่ทรงจำแนกอัฏฐะโดยพิสดารลุกจากอาสนะเข้าไปสู่วิหารดูก่อนท่านผู้มีอายุเมื่อพระผู้มีพระภาคของเราทั้งหลายทรงหลีกไปไม่นานกระผมทั้งหลายได้พูดกันดังนี้ว่าดูก่อนอาวุโสทั้งหลายพระผู้มีพระภาคของเราทั้งหลายทรงแสดงอุเทศนี้โดยย่อว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายสิ่งที่ไม่เป็นธรรมและสิ่งที่เป็นธรรมบุคคลควรทราบพึงปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นธรรมตามสิ่งที่เป็นประโยชน์ดังนี้ไม่ทรงจำแนกอัฏฐะโดยพิสดารเสด็จลุกจากอาสนะเข้าไปสู่พระวิหารใครหนอแลพึงจำแนกอัฏฐะแห่งอุเทศที่พระผู้มีพระภาคแสดงโดยย่อไม่ทรงจำแนกอัฏฐะโดยพิสดารนี้โดยพิสดารได้ดังนี้ดูก่อนท่านผู้มีอายุกระผมทั้งหลายได้มีความเห็นร่วมกันว่าท่านพระมหากัจญานะนี้แลพระศาสดาทรงสรรเสริญแล้วและเพื่อนสหพรหมจารีทั้งหลายผู้เป็นวินยูชนยกย่องแล้วท่านพระมหากัจจายนะคงสามารถเพื่อจำแนกอัฏฐะแห่งอุเทศที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงโดยย่อไม่ทรงจำแนกอัฏฐะโดยพิสดารนี้โดยพิสดารได้ฉะไหนหนอเราทั้งหลายพึงเข้าไปหาท่านพระมหากัจญานะถึงที่อยู่ขันแล้วถึงถามอัฏฐะข้อนี้กับท่านพระมหากัจญานะเถิดท่านพระมหากัจญานะจักพยากรณ์แก่เราทั้งหลายด้วยประการใดเราทั้งหลายจักทรงจำอัฏฐะนั้นไว้ด้วยประการนั้นขอท่านพระมหากัจจานะโปรดจำแนกเถิดท่านพระมหากัจจานะกล่าวว่าดูก่อนอาวุโสทั้งหลายเปรียบเสมือนบุรุษต้องการแก่นไม้แสวงหาแก่นไม้เที่ยวเสาะหาแก่นไม้อยู่เมื่อต้นไม้ใหญ่มีแก่นตั้งอยู่ล่วงเลยลากไปเสียล่วงเลยลำต้นไปเสียพึงสำคัญกิ่งและใบว่าเป็นแก่นดะไม้ที่ตนพึงแสวงหาแม้นฉันใดข้ออุปมานี้ก็ฉะนั้นเมื่อพระศาสดาประทับอยู่เฉพาะหน้าท่านผู้มีอายุทั้งหลายท่านทั้งหลายผ่านพ้นพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเสียแล้วย่อมสำคัญอัฏฐะอันนั้นว่าควรถามข้าพเจ้าดูก่อนอาวุโสทั้งหลายพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นผู้มีจักขุมีพยานมีธรรมเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้ตรัสบอกทรงให้เป็นไปทรงแสดงประโยชน์ประทานอมตะธรรมเป็นเจ้าของธรรมเป็นพระตถาคตทรงรู้ธรรมที่ควรรู้ทรงเห็นธรรมที่ควรเห็นก็แลการนั้นเป็นการควรแก่พระผู้มีพระภาคที่ท่านทั้งหลายเข้าไปเฝ้าแล้วพึงทูลถามอัฏฐะอันนั้นพระผู้มีพระภาคของเราทั้งหลายทรงพยากรณ์ด้วยประการใดท่านทั้งหลายพึงทรงอัฏฐะนั้นไว้ด้วยประการนั้นเถิดภิกขุเรานั้นกราบ
กล่าวว่าดูก่อนท่านพระกัจจานะผู้มีอายุพระผู้มีพระภาคเป็นผู้มีจักขุมีพระญาณมีธรรมเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้ตรัสบอกทรงให้เป็นไปทรงแสดงประโยชน์ประธานอมตะธรรมเป็นเจ้าของธรรมเป็นพระตถาคตทรงรู้ธรรมที่ควรรู้ทรงเห็นธรรมที่ควรเห็นโดยแท้ก็และการนั้นเป็นการควรแก่พระผู้มีพระภาคที่กระผมทั้งหลายเข้าไปเฝ้าแล้วพึงทูลถามอัฏฐะอันนั้นพระผู้มีพระภาคของเราทั้งหลายทรงพยากรณ์ด้วยประการใดกระผมทั้งหลายพึงทรงจำอัฏฐะนั้นไว้ด้วยประการนั้นก็แต่ว่าท่านพระมหากัจจายนะพระศาสดาทรงสรรเสริญและเพื่อนสหพรหมจารีทั้งหลายผู้เป็นวินยูชนยกย่องท่านพระมหากัจจายนะย่อมสามารถเพื่อจำแนกอัฏฐะแห่งอุเทศที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงโดยย่อไม่ได้ทรงจำแนกอัฏฐะโดยพิสดารนี้โดยพิสดารได้ขอท่านพระมหากัจจานะไม่ทำความหนักใจแล้วจงจำแนกเถิดท่านพระมหากัจจายนะกล่าวว่าดูก่อนอาวุโสทั้งหลายถ้าเช่นนั้นท่านทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าวภิกขุเหล่านั้นรับคำท่านพระมหากัจจายนะแล้วท่านพระมหากัจจายนะได้กล่าวว่าดูก่อนอาวุโสทั้งหลายพระผู้มีพระภาคของเราทั้งหลายทรงแสดงอุเทศโดยย่อว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายสิ่งที่ไม่เป็นธรรมและสิ่งที่เป็นธรรมบุคคลควรทราบพึงปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นธรรมตามสิ่งที่เป็นประโยชน์ดังนี้ไม่ได้ทรงจำแนกอัฏฐะโดยพิสดารเสด็จลุกจากอาสนะเข้าไปสู่พระวิหารดูก่อนอาวุโสทั้งหลายก็สิ่งที่ไม่เป็นธรรมเป็นไฉนสิ่งที่เป็นธรรมเป็นไฉนสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เป็นไฉนสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นไฉนดูก่อนอาวุโสทั้งหลายการฆ่าสัตว์เป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมเจตนาเครื่องงดเว้นจากการฆ่าสัตว์เป็นสิ่งที่เป็นธรรมส่วนอกุศลธรรมอันลามกมิใช่น้อยที่เกิดขึ้นเพราะการฆ่าสัตว์เป็นปัจจัยนี้เป็นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ส่วนกุศลธรรมมิใช่น้อยย่อมถึงความเจริญเต็มที่เพราะเจตนาเครื่องงดเว้นจากการฆ่าสัตว์เป็นปัจจัยนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ดูก่อนอาวุโสทั้งหลายการรักทรัพย์เป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมเจตนาเครื่องงดเว้นจากการรักทรัพย์เป็นสิ่งที่เป็นธรรมส่วนอกุศลธรรมอันลามกมิใช่น้อยที่เกิดขึ้นเพราะการลักทรัพย์เป็นปัจจัยนี้เป็นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ส่วนกุศลธรรมมิใช่น้อยย่อมถึงความเจริญเต็มที่เพราะเจตนาเคลื่อนงดเว้นจากการลักทรัพย์เป็นปัจจัยนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ดูก่อนอาวุโสทั้งหลายการประพฤติผิดในกามเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมเจตนาเครื่องงดเว้นจากการประพฤติผิดในกามเป็นสิ่งที่เป็นธรรมส่วนอกุศลธรรมอันลามกมิใช่น้อยที่เกิดขึ้นเพราะการประพฤติผิดในกามเป็นปัจจัยนี้เป็นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ส่วนกุศลธรรมมิใช่น้อยย่อมถึงความเจริญเต็มที่เพราะเจตนาเครื่องงดเว้นจากการประพฤติผิดในกามเป็นปัจจัยนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ดูก่อนอาวุโสทั้งหลายการพูดเท็จเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมเจตนาเครื่องงดเว้นจากการพูดเท็จเป็นสิ่งที่เป็นธรรมส่วนอกุศลธรรมอันลามกมิใช่น้อยที่เกิดขึ้นเพราะการพูดเท็จเป็นปัจจัยนี้เป็นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ส่วนกุศลธรรมมิใช่น้อยย่อมถึงความเจริญเต็มที่เพราะเจตนาเครื่องงดเว้นจากการพูดเท็จเป็นปัจจัยนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ดูก่อนอาวุโสทั้งหลายการพูดส่อเสียดเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมเจตนาเครื่องงดเว้นจากการพูดส่อเสียดเป็นสิ่งที่เป็นธรรมส่วนอกุศลธรรมอันลามกมิใช่น้อยที่เกิดขึ้นเพราะ
การพูดส่อเสียดเป็นปัจจัยนี้เป็นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ส่วนกุศลธรรมมิใช่น้อยย่อมถึงความเจริญเต็มที่เพราะเจตนาเครื่องงดเว้นจากการพูดส่อเสียดเป็นปัจจัยนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ดูก่อนอาวุโสทั้งหลายการพูดคำหยาบเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมเจตนาเครื่องงดเว้นจากการพูดคำหยาบเป็นสิ่งที่เป็นธรรมส่วนอกุศลธรรมอันรามกมิใช่น้อยที่เกิดขึ้นเพราะการพูดคำหยาบเป็นปัจจัยนี้เป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมส่วนกุศลธรรมมิใช่น้อยย่อมถึงความเจริญเต็มที่เพราะเจตนาเครื่องงดเว้นจากการพูดคำหยาบเป็นปัจจัยนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ดูก่อนอาวุโสทั้งหลายการพูดเพ้อเจ้อเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมเจตนาเครื่องงดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อเป็นสิ่งที่เป็นธรรมส่วนอกุศลธรรมอันลามกมิใช่น้อยที่เกิดขึ้นเพราะการพูดเพ้อเจ้อเป็นปัจจัยนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ส่วนกุศลธรรมมิใช่น้อยย่อมถึงความเจริญเต็มที่เพราะเจตนาเครื่องงดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อเป็นปัจจัยนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ดูก่อนอาวุโสทั้งหลายการอยากได้ของผู้อื่นเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมการไม่อยากได้ของผู้อื่นเป็นสิ่งที่เป็นธรรมส่วนอกุศลธรรมอันลามกมิใช่น้อยที่เกิดขึ้นเพราะการอยากได้ของผู้อื่นเป็นปัจจัยนี้เป็นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ส่วนกุศลธรรมมิใช่น้อยย่อมถึงความเจริญเต็มที่เพราะความไม่อยากได้ของผู้อื่นเป็นปัจจัยนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ดูก่อนอาวุโสทั้งหลายความปองร้ายเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมความไม่ปองร้ายเป็นสิ่งที่เป็นธรรมส่วนอกุศลธรรมอันรามกมิใช่น้อยที่เกิดขึ้นเพราะความปองร้ายเป็นปัจจัยนี้เป็นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ส่วนกุศลธรรมที่มิใช่น้อยย่อมถึงความเจริญเต็มที่เพราะความไม่ปรองร้ายเป็นปัจจัยนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ดูก่อนอาวุโสทั้งหลายความเห็นผิดเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมความเห็นชอบเป็นสิ่งที่เป็นธรรมส่วนอกุศลธรรมอันลามกมิใช่น้อยที่เกิดขึ้นเพราะความเห็นผิดเป็นปัจจัยนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ส่วนกุศลธรรมมิใช่น้อยย่อมถึงความเจริญเต็มที่เพราะความเห็นชอบเป็นปัจจัยนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ดูก่อนอาวุโสทั้งหลายพระผู้มีพระภาคของเราทั้งหลายทรงแสดงอุเทศโดยย่อว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิ่งที่ไม่เป็นธรรมและสิ่งที่เป็นธรรมบุคคลควรทราบพึงปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นธรรมตามสิ่งที่ไม่เป็นตามสิ่งที่เป็นประโยชน์ดังนี้ไม่ทรงจำแนกอัฏฐะโดยพิสดารเสด็จรุกจากอาสนะเข้าไปสู่พระวิหารดูก่อนอาวุโสทั้งหลายเราย่อมรู้อัฏฐะแห่งอุเทศอันพระผู้มีพระภาคทรงแสดงโดยย่อไม่ทรงจำแนกโดยพิสดารนี้ได้โดยพิสดารด้วยประการอย่างนี้ก็แลท่านทั้งหลายจำแนกอยู่พึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคแล้วพึงทูลถามอัฏฐะนั้นเถิดพระผู้มีพระภาคของเราทั้งหลายทรงพยากรณ์ด้วยประการใดท่านทั้งหลายพึงทรงจำอัฏฐะนั้นไว้ด้วยประการนั้นเถิดภิกขุเหล่านั้นรับคำท่านพระมหากัจจายนะชื่นชมอนุโมทนาภาสิทธิ์ของท่านพระมหากัจจายนะแล้วลุกจากอาสนะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้งแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคทรงแสดงอุเทศโดยย่อว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายสิ่งที่ไม่เป็นธรรมและสิ่งที่เป็นธรรมบุคคลควรทราบพึงปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นธรรม
ตามสิ่งที่เป็นประโยชน์ดังนี้ไม่ทรงจำแนกอรรถะโดยพิสดารแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายเสด็จลุกจากอาสนะเข้าไปสู่พระวิหารข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จหลีกไปแล้วไม่นานข้าพระองค์ทั้งหลายได้พูดกันว่าดูก่อนอาวุโสทั้งหลายพระผู้มีพระภาคทรงแสดงอุเทศนี้โดยย่อว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิ่งที่ไม่เป็นธรรมและสิ่งที่เป็นธรรมบุคคลควรทราบพึงปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นธรรมตามสิ่งที่เป็นประโยชน์ดังนี้ไม่ทรงจำแนกอรรถะโดยพิสดารแก่เราทั้งหลายเสด็จลุกจากอาสนะเข้าไปสู่วิหารใครหนอแลพึงจำแนกอรรถะแห่งอุเทศอันพระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วโดยย่อไม่ทรงจำแนกอรรถะโดยพิสดารนี้โดยพิสดารได้ดังนี้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เรานั้นแลได้มีความเห็นร่วมกันว่าท่านพระมหากัสจายนะนี้แลพระศาสดาทรงสรรเสริญและเพื่อนสหพรหมจารีทั้งหลายผู้เป็นวินยูชนยกย่องท่านพระมหากัสจายนะคงสามารถเพื่อจำแนกอรรถะแห่งอุเทศที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงโดยย่อไม่ทรงจำแนกอรรถะโดยพิสดารนี้โดยพิสดารได้ฉะไหนหนอเราทั้งหลายพึงเข้าไปหาท่านพระมหากัสจายนะถึงที่อยู่ครั้งแล้วพึงถามอรรถะข้อนั้นกับท่านพระมหากัสจายนะเถิดท่านพระมหากัสจายนะจักพยากรณ์แก่เราทั้งหลายด้วยประการใดเราทั้งหลายจักทรงจำอรรถะนั้นไว้ด้วยประการดังนี้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญลำดับนั้นแลข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าไปหาท่านพระมหากัสจายนะถึงที่อยู่ขันแล้วได้ถามอรรถะข้อนั้นกับพระมหากัสจายนะท่านพระมหากัสจายนะได้จำแนกอรรถะด้วยดีแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยอาการเหล่านี้โดยบทเหล่านี้โดยพยัญชนะเหล่านี้พระเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายดีแล้วดูก่อนภิกษุทั้งหลายมหากัสจายนะเป็นบัณฑิตมหากัสจายนะเป็นผู้มีปัญญาดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้นหากเธอทั้งหลายพึงเข้ามาหาเราแล้วถามอรรถะข้อนั้นแม้นเราพึงพยากรณ์ข้อนั้นอย่างที่พระมหากัสจายนะพยากรณ์แล้วนั้นแหละนั้นเป็นอรรถะแห่งอุเทศนั้นและเธอทั้งหลายพึงทรงจำอรรถะนั้นไว้อย่างนั้นเถิดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะไม่พลาดในพระสูตรต่อไปปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมครับสาธุสวัสดีครับ